ที่ระยะ 50 เมตรนะครับเสาต้นที่ 5ระยะที่ 100 เมตรเสาต้นที่ 10 ครับยังติดอยู่นะครับที่ระยะ 250 เมตร เริ่มมีอุปสรรคนะครับถ้าเกิดมีสิ่งกีดขวางก็จะไม่ทำงานนะครับทำงานได้ไม่ทำงานได้ต้องไม่มีอะไรมากีดขวาง